สวัสดีค่ะจ๋าและ Travel 101 บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยวนะคะ วันนี้เราไม่เที่ยวนะคะ เราจะมาตอบคำถาม Q&A กันค่ะ ก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยเนาะตั้งแต่เราเปิดช่องมานะคะ แล้วก็มีโอกาสได้มานั่งคุยกันตรงนี้ แต่ว่าจริงๆวัตถุประสงค์หลักที่มากกว่านั้นในการทำคลิปนี้เนี่ยนะคะก็คืออยากจะมาขอบคุณคนดูทุกๆคนเลยนะคะที่สนับสนุนพวกเรามาก็คือถ้าไม่มีทุกคนนะก็คงจะไม่มีTravel 101 บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยวในวันนี้ค่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถาม Q&A กันเลยเนาะก็จากก็ได้โพสต์ถามไปนะคะจากหลากหลายช่องทาง3 ช่องทางทาง YouTube ทาง Facebook แล้วก็ทาง IG นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยหลายคนส่งกันคำถามกันมาเยอะเลยนะคะจ๋าอาจจะไม่ได้ตอบทุกคำถามนะคะแล้วก็บางคำถามเนี่ยหลายๆคนก็ถามคล้ายๆกันเนาะจ๋าก็ขออนุญาตสุ่มเลือกนะคะตัวแทนจากคำถามนั้นๆมาตอบกันแล้วกันเนาะมาเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยค่ะคำถามแรกนะคะจากคุณเออินดี้ถามว่าคุณจ๋าเป็นคนจังหวัดอะไรคะจ๋าเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะสวัสดีเจ้าขอบคุณจัดนักนะเจ้า ไปที่คำถามที่2กันเลยเนาะคำถามที่2นะคะจากคุณสุทธิคุณสุทธิชูวิชิตนะคะบอกว่า FC ครับติดตามมาตลอดเลยอีก1ช่องคุณภาพอยากให้แนะนำทีมงานครับทำช่องกันกี่คนตอนนี้ยังทำงานประจำกันอยู่ไหมหรือถ้าจะแนะนำแฟนคุณจ๋าก็ดีครับเห็นแวบๆในคลิปแต่ไม่มีบทเลยก็เดี๋ยวแนะนำทีมงานกันก่อนนะคะคนแรกเลยสวัสดีค่ะจ๋าค่ะคนที่2มาปัดมาสวัสดีครับปัดนะคะนี่ก็เป็นคนไทยนะเป็นคนตัดต่อนะบางทีก็เห็นเป็นโชเฟอร์อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมหลายหน้าที่เลยนะคะก็นี่แหละช่อง Travel 101 นะคะเราก็ทำกันแค่2คนนี่แหละนะคะและที่เราไม่ค่อยเห็นปัดในกล้องเนี่ยก็ประมาณนี้แหละนะเขินกล้องขี้อายพูดน้อยๆตอนนี้เริ่มละโอเคให้ไปอยู่หลังกล้องต่อ ค่ะก็นี่แหละเนาะอย่างที่บอกไปทำกัน2คนค่ะส่วนคำถามต่อไปที่ถามว่าเราทำงานประจำกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตอนนี้เรา2คนไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะคะเมื่อก่อนเราก็เคยทำงานประจำนะอย่างจ๋าเนี่ยจะเคยเป็นคุณครูนะคะสอนภาษาไทยให้กับชาวต่างชาติส่วนปัดก็เคยเป็นสถาปนิกเนาะแต่ว่าตอนนี้เราทั้ง2คนเนี่ยก็ลาออกมาแล้วนะคะได้ประมาณ3 ปีแล้วมั้งเพราะว่าเราอยากทำงานที่มันมีเวลาเนาะที่ให้เราได้ไปท่องเที่ยวได้อะไรแบบนี้ค่ะก็เลยตอนนี้เราก็เลยออกมาทำงานอะไรที่เป็นแบบออนไลน์มากขึ้นนะคะที่ตอบโจทย์การท่องเที่ยวของเราก็คือตอนนี้เรา2 คนก็จะทำงาน Stock Photo นะคะหรือว่าการขายภาพออนไลน์หรือการสอนออนไลน์รวมถึงการลงทุนในรูปแบบต่างๆควบคู่กับการท่องเที่ยวค่ะต่อไปคำถามที่3นะคะจากคุณปัญญวี MAZ นะคะอ่านผิดขออภัยด้วยนะบอกว่าติดตามมาสักพักแล้วครับชอบในความยิ้มเก่งอยากรู้ว่าเคยทำงานเกี่ยวกับเสียงดีเจหรืองานภาคอะไรหรือเปล่าครับเสียงเพราะมากโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็จริงๆจ๋าเคยทำงานเป็นดีเจมาก่อนนะคะนี่ก็จะทำมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้วแล้วก็ทำยาวมาน่าจะสัก10 ปีได้เลยนะคะก็ทำให้หลายๆคนบางทีเรียกก็จะติดเรียกว่าเป็นดีเจจ๊ะจ๋านะคะซึ่งจะเป็นชื่อที่ใช้ตอนที่จัดรายการนั่นเองหรือว่าเพื่อนที่สนิทกันบางคนก็จะเรียกว่าจัดอย่างนี้เลยนะคะก็เคยเป็นดีเจแล้วก็จะมีงานพวกพิธีกรนะคะงานลงเสียงสปอตโฆษณาต่างๆนะก็มีอยู่นะคะไม่แน่นะอาจจะเคยได้ยินเสียงจ๋ามาก่อนก็ได้ต่อไปคำถามที่4นะคะถามว่าจากคุณปูณภัสสรถามว่าอยากทราบว่าวันหนึ่งคุณปัดพูดกี่ประโยคคะ มีคนนั่งยิ้มอยู่ก็คือในคลิปเนี่ยน่าจะไม่เกิน5 ประโยคเนาะต่อคลิปนะคะแต่จริงๆก็อยู่กับจ๋าก็พูดปกติแหละใช่ไหมต่อไปคำถามที่5นะคะจากคุณธีรวัตรวอแปงถ้าอ่านผิ
ผิดอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะบอกว่าถ่ายออกมาได้สวยมากๆครับอยากทราบว่าใช้กล้องรุ่นอะไรบ้างในการถ่ายทำครับตอนนี้อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะก็จะมี GoPro 9 ค่ะที่เห็นจ๋าถือไปถ่ายตัวนี้เลยเนาะส่วนโดรนนะคะนี่เลยตอนนี้เราใช้เป็นตัวนี้ค่ะโดรนจาก DJI Air 2S นะคะเก็บภาพมุมสูงสวยๆมาฝากกันแล้วก็ตัวที่ถ่ายอยู่ณตอนนี้นะคะเป็นกล้อง Fuji X-H1 ใช่ไหม Fuji X-H1 เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเห็นตากล้องด้วยนี่เลยนะคะก็จะเป็นตัวนี้แหละ Fuji X-H1 นะคะซึ่งตัวนี้เราใช้มาแบบเกือบ3 ปีแล้วนะก็เล็งๆตัวใหม่อยู่นะคะก็น่าจะเป็นฟูจินี่แหละเนาะเนี่ยค่ะก็ใช้กับไมค์ของ Sennheiser คนหลังกล้องคำถามต่อไปจากคุณมณีรัตน์แขกคำค่ะถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะถามว่าอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นที่เริ่มทำคลิปค่ะและคลิปแรกที่ถ่ายทำคือที่ไหนจริงๆจุดเริ่มต้นแล้วก็แรงบันดาลใจของเราเนี่ยนะคะก็คือการที่เรา2 คนชอบเที่ยวนั่นเองค่ะแล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้ไปเที่ยวที่เมืองเลลาดากที่ประเทศอินเดียนะคะก็เรียกว่าเป็นทริปที่เราประทับใจกันมากๆคือมันสวยอ่ะภูมิประเทศแบบแปลกตารู้สึกตื่นตาตื่นใจมากก็คิดว่าอยากเก็บภาพนะช่วงเวลานั้นเอาไว้นะคะคือพอเรามานั่งคิดถึงตอนนี้ก็ยังรู้สึกเสียดายเหมือนกันนะเพราะคิดว่าถ้าตอนนั้นอ่ะถ้าเราได้ทำคลิปอ่ะมันน่าจะเป็นคลิปที่สนุกมากๆแน่ๆเลยแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่เราอยากถ่ายคลิปก็คือเวลาเราไปเที่ยวมาทุกครั้งเนี่ยเราก็จะกลับมาเล่าให้ที่บ้านเราฟังเนาะว่าเราไปเจออะไรมาเราทำอะไรมาแต่เราก็คิดว่ามันน่าจะดีนะถ้าเรามีภาพสวยๆมาให้เขาได้ดูด้วยนะคะก็เลยตอนนี้เวลาทำคลิปเสร็จอ่ะก็จะส่งมาให้ที่บ้านดูก่อนเลยประมาณนี้ค่ะยังไม่จบถามว่าคลิปแรกที่ถ่ายทำคือที่ไหนคลิปแรกที่เราไปถ่ายทำกันนะคะก็คือคลิปเที่ยวห้วยกุ๊บกั๊บจังหวัดเชียงใหม่ในปี 2561 นั่นเองค่ะก็เป็นการถ่ายคลิปแรกที่แบบถ่ายแบบงงๆพูดไปเรื่อยๆตัดต่อง่ายๆนะคะก็แต่ถือว่าเป็นแบบคลิปรู้สึกดีใจอะที่เราได้ทำคลิปนั้นอะเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของช่อง Travel 101 จริงๆค่ะและคราวหน้านะคะจ๋าจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันได้กับที่นี่ค่ะ Travel 101 บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยววันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะคำถามต่อไปจากคุณบีนะคะใช่ไหมคุณบีนะถามว่าทำไมถึงเป็นชื่อ Travel 101 คะแล้วก็ที่ไหนที่คิดว่าทางโหดสุดแล้วคุณจ๋าชอบที่ไหนที่สุดคะ3 คำถามเนาะทำไมถึงเป็น Travel 101 คือตัวเลข101เนี่ยเราจะเห็นบ่อยๆแบบว่าเวลาต่อท้ายวิชาที่มันเป็นวิชาพื้นฐานนะคะ101ก็เลยเหมือนกับเป็นตัวเลขที่มีความหมายเหมือนกับพื้นฐานเบื้องต้นการเริ่มต้นอะไรแบบนี้แล้วพอเราเอามาต่อกับ Travel มันก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นออกเดินทางไปด้วยกันนะคะแล้วก็ชื่อไทยบางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยวนะคะมันก็เหมือนกับเป็นการเล่นคำกับคำว่า Travel 101 ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มันก็น่ารักดีนะแล้วตอนนั้นพวกเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือบางวันก็เที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยวนะคะสรุปก็เลยออกมาเป็นชื่อนี้ Travel 101 บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยวค่ะคำถามต่อไปถามว่าทางไหนโหดสุดส่วนตัวจ๋านะคะที่เคยไปตอนนี้ยกให้เป็นทริปของกอเซโลที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันละกันคือทางเขาโหดจริงๆนะคือสภาพตอนขึ้นไปถึงเนี่ยดูไม่ได้เลยนะคะแบบสะบักสะบอมมากก็แต่ว่าเป็นทริปที่แบบสนุกมากแล้วก็ประทับใจด้วยนะคะดังนั้น
ใครที่ยังไม่ได้ดูตามไปดูกันได้นะคะที่ทริปเกาะเซโลจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะแล้วก็อีกหนึ่งคำถามเนาะถามว่าชอบที่ไหนที่สุดคำถามที่แบบว่าถามว่าชอบที่ไหนที่สุดหรือที่ไหนสวยที่สุดอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นคำถามที่ยากที่สุดเหมือนกันอันนี้เลือกยากมากๆเลยนะคะเพราะว่าคือบางครั้งที่เราไปเราอาจจะไปเจอแบบว่าหมอกลงหนักมากเรามองไม่เห็นอะไรเลยถ้าเราจะบอกว่าที่นั่นไม่สวยมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็คือแบบว่าเพราะว่าเราไม่ได้ไปเห็นความงามในวันนั้นมันแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเป็นคำถามที่ตอบยากทุกที่ก็มีความสวยงามในตัวมันเองค่ะคำถามจากคุณรณยุทธหน่องนะคะถามว่าตั้งแต่เที่ยวมาครั้งไหนที่คิดว่าเดินทางลำบากที่สุดแล้วก็มีวงเล็บด้วยนะว่ามีประสบการณ์เจอกับสิ่งที่มองไม่เห็นบ้างไหมครับ การเดินทางที่คิดว่าลำบากที่สุดนะคะตอนนี้คิดเหมือนกันไหมยกให้ทริปเที่ยวดอยแม่อูคอแล้วกันเนาะคือจริงๆต้องบอกว่าทางไปแม่อูคอถ้าเราไปทางดอยอินทนนท์มันก็ไม่ได้แบบลำบากแบบอะไรนะคะแต่ว่าทางที่เราเลือกไปสิเราไปทางแม่วางอย่างเงี้ยนะคะก็คือเราเห็นว่ามันเป็นทางที่แบบสั้นกว่าเราไม่เคยไปทางนี้เลยแล้วก็แบบอยากไปเปิดแมปอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะก็พอไปเรื่อยๆมันก็ไปได้แต่มันต้องเป็นรถ4 wheelนะคะที่จะไปได้อย่างเงี้ยก็เลยทำให้เราต้องย้อนกลับแล้วก็มีเพิ่มเวลาในการเดินทางอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบตื่นเต้นอะนะคะก็กลับไปดูกันได้ที่คลิปดอยแม่อูขอค่ะส่วนคำถามนะคะที่ถามว่ามีประสบการณ์กับสิ่งที่มองไม่เห็นไหมหมายถึงเรื่องผีใช่ไหมคะก็จริงๆจ๋าก็ไม่ได้เจออะไรนะก็จะมีของปัดเล่าเรื่องของปัดไหมเนาะเราเรื่องของปัดละกันนี่ก็จะเป็นเรื่องที่เราไปเที่ยวในทริปที่ดอยหนึ่งนะคะก็พอไปถึงก็เข้าที่พักเก็บของนะคะตอนเย็นก็แบบกินอาหารอะไรกันสนุกสนานเรียบร้อยดีไม่มีอะไรช่วงค่ำๆเนี่ยนะคะเขาก็จะมีคุณลุงเป็นลุงโชเฟอร์เขาก็จะมาเดินถามตามเต็นท์นะว่าเนี่ยพรุ่งนี้จะไปจุดชมวิวไหมถ้าไปลุงนัดกัน5:30อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็โอเคเราไปค่ะเต้นเรา2 คนก็นัดกันดิบดีอะไรเรียบร้อยคอนเฟิร์มจะขึ้นไปชมวิวนะคะที่จุดชมวิวตอนเช้าคืนนั้นก็จากก็เข้านอนเนาะปกตินอนหลับตื่นมา5:00แล้วก็ตื่นมาก่อนนะคะตื่นมาเตรียมตัวตื่นมาทำอะไรก่อนสักพักหนึ่งจากก็ไปปลุกปัดเนาะว่าตื่นได้แล้วอย่างเงี้ยปัดไม่ลุกแล้วปัดก็บอกว่าเขาไม่ไปกันแล้วสาก็แบบทำไมไม่ไปเกิดอะไรขึ้นแบบงงปัดก็บอกว่าก็เนี่ยเมื่อคืนลุงเขาเดินมาตะโกนบอกที่เต็นท์บอกว่าไม่ไปแล้วฝนมันตกถนนลื่นไม่ไปแล้วอันนี้ก็ยิ่งงงเลยนะว่าทำไมแต่ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยหรือว่าจ๋าใส่ที่อุดหูตอนนอนหรือว่าจ๋าไม่ได้ยินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยขอแอบไปส่องเต็นท์ข้างนอกเต็นท์อื่นๆว่าเขาไปกันไหมก็ไปแอบดูเขาก็ยังตื่นกันมาเตรียมตัวอะไรกันปกตินะคะก็สรุปว่าไปก็คือไปแล้วก็ขึ้นไปจุดชมวิวอะไรกันชมวิวสวยงามกลับมาก็โอเคก็ไม่มีอะไรก็เรียบร้อยดีพอมาถึงตอนเย็นนะคะมื้อเย็นเราก็มานั่งกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มองไปที่ท้องฟ้าก็เห็นพระจันทร์แบบเต็มดวงคือลูกใหญ่มากวันนั้นใหญ่จนเราต้องสังเกตเห็นก็เลยว่าเฮ้ยพระจันทร์ใหญ่วันเป็นคืนแบบพระจันทร์เต็มดวงก็เกิดเรื่องแบบขึ้นมาของจ๋านะคะเพราะว่านึกได้ว่าคืนก่อนมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัน12 เปงหรือว่าเป็น
วันปล่อยผีนะคะตามความเชื่อของคนล้านนาทางภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าหรือว่ามีใครอยากจะมาทักทายเราหรือเปล่าหรือว่าอีกอย่างหนึ่งปัดหูแว่วเปล่าเนี่ยประมาณนี้ค่ะมาถึงคำถามสุดท้ายนะคะจากคุณปินะชูช่อเกตนะคะถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยถามว่าเคยท้อและจะล้มเลิกโปรเจกต์101 Travel ไหมครับปลอย่าเลิกนะคะผมชอบดูโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะยังไม่เลิกนะเพราะว่า Travel 101 เนี่ยก็เกิดจากความชอบแล้วก็ความสุขในการเที่ยวของเรานะคะตอนนี้เราก็ยังมีความสุขกับการเที่ยวการได้ออกเดินทางการถ่ายวิดีโอหรือว่าแม้กระทั่งการกลับมาตัดต่อตอนนี้เราก็ยังสนุกกับมันอยู่ยังมีความสุขอยู่นะคะแล้วก็ยิ่งมีคนดูที่คอยให้กำลังใจนะคะเห็นคนดูมีความสุขไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ่งรู้สึกดีใจอ่ะก็อยากทำต่อไปแล้วก็อยากทำให้ดีขึ้นไปด้วยนะคะก็ดังนั้นใครที่มีคำแนะนำอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนก็คงจะไม่มีทางวานงค่ะจบแล้วเหรอ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Q&A ครั้งแรกของพวกเราค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะทุกการสนับสนุนของทุกคนเลยจริงๆจากใจเพราะว่าเราได้รับกำลังใจดีๆมามากมายเลยนะคะก็เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ